ถ้าเราออกเดินทางโดยละหมาดย่อรวมบ่ายกับอัสรีแล้วแต่เมื่อกลับมาถึงบ้านเวลาอัสรียังไม่หมดเราต้องละหมาดอัสรีใหม่หรือไม่ไม่ต้องเข้าใจคำถามถูกบ้างไหมถูกเขาบอกว่าอยู่ในช่วงระหว่างเดินทางคือในการเดินทางของเราเนี่ยครับเราก็กะว่าพอเดินทางเดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยวเวลาอัสรีจะหมดมันจะหมดไปจริงๆแล้วในสภาวะของคนที่เดินทางเนี่ยอิสลามอนุญาตครับก็มีคำสอนของศาสนาให้ละหมาดย่อด้วยแล้วก็รวมด้วยเพราะงั้นเวลาพี่น้องพอออกเดินทางก่อนออกเดินทางพี่น้องหรืออยู่ในระหว่างเดินทางพี่น้องก็ละหมาดบ่าย2 รอกะอัตครับพอเสร็จแล้วก็อิกอมะห์แล้วก็ทำอาซัดอีก2 รอกะอัตถือว่าทั้งบ่ายทั้งอาซัดเนี่ยได้ครบถ้วนไปแล้วครบถ้วนไปแล้วแต่นี้ในปัจจุบันเนี่ยไอการเดินทางมันรวดเร็วใช่ไหมล่ะอย่างจากเชียงใหม่มากรุงเทพชั่วโมงกว่า50 นาที50 นาทีชั่วโมงถึงแล้วถึงแล้วพอถึงแล้วทีแรกว่าจะมารถใช่ไหมล่ะถ้ามารถนี่ก็ต้อง7 ชั่วโมง10 ชั่วโมงจะเป็นรถใหญ่มันก็ช้าหน่อยรถทัวร์ก็ต้องเสียเวลาเราก็กะว่าเดี๋ยวไม่ทันแล้วไม่ทันก็เลยละหมาดบ่ายละหมาดอาซัดมาแล้วเรียบร้อยปรากฏว่ารถทัวร์มันก็เต็มไอ้นู่นก็เต็มไอ้นี่ก็เต็มไปสนามบินซื้อตั๋วสนามบินแล้วก็นั่งเครื่องกลับมาพอกลับมาเนี่ยนะเวลาซัดจะไม่หมดก็แค่ชั่วโมงเดียวครับใช่ไหมล่ะพอละหมาดบ่ายนี่กี่โมงบ่ายโมงสมมติละหมาดบ่ายโมงเสร็จแล้วมาสนามบินแล้วก็พอลงเครื่องยังไม่เข้าเวลาอาซัดโดยซ้ำไปครับแล้วทำไงยานบินทำไงก็ไม่ต้องละหมาดแล้ววันฟันดูไปแล้วเวลาอาซัดยังไม่มาถึงเลยนะครับยังไม่ได้เวลาอาซัดเลยยังอยู่ในเวลาบ่ายอยู่นะครับก็อยู่ในสภาพของผู้เดินทางอยู่ก็คือถือว่าได้ทำเรียบร้อยไปแล้วพี่น้องไม่ต้องย้อนกลับมาทำละหมาดบ่ายใหม่เพราะกลับมาถึงบ้านเนี่ยเวลาบ่ายก็ยังอยู่ก็ไม่ต้องมาละหมาดบ่ายใหม่แล้วก็ถือว่าซอฟไปแล้วและเมื่อเข้าเวลาอาซัดก็ไม่ต้องมาละหมาดอาซัดซ้ำอีกรอบหนึ่งเพราะถือว่าได้ทำไปแล้วซอฟไปแล้วครับเท่านั้นแล้วทีนี้นี่คือกรณีของสำหรับคนที่เดินทางระหว่างเดินทางหรือเดินทางไปแล้วแต่สำหรับคนที่กำลังจะเดินทางกำลังจะเดินทางคือจะไม่รู้ว่าจะทันอาซัดหรือว่าอาซัดจะหมดไปแล้วเนี่ยคือจะทำยังไงครับกำลังจะเดินทางแต่ยังไม่ได้เดินทางใช่ไหมเมื่อยังไม่ได้เริ่มสตาร์ทเนี่ยฮุกกลมของการละหมาดย่อรวมยังไม่มาเพราะยังไม่ได้เริ่มคือยังไม่ได้เริ่มก็คือยังย่อและรวมไม่ได้สมมตินี่นั่นแหละจะไปเชียงใหม่โดยยกตัวอย่างเพราะว่าเขาเพิ่งไปกันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเขาก็อะไรล่ะออกทุ่มหนึ่งซึ่งมันยังไม่เข้าเวลาอิชาใช่ไหมพอละหมาดมักริบเสร็จแล้วเนี่ยละหมาดมักริบเท่าไหร่3 รอกะอัตพอละหมาดมักริบเสร็จแล้วเนี่ยก็ละหมาดอิชาเลยต่ออีก4ละหมาดอิชาเท่าไหร่จะ2 หรือ4ทำไมถึง4ล่ะก็ยังไม่มีหุกกลมย่อเพราะยังไม่ได้เริ่มเพราะยังไม่ได้เดินทางใช่ไหมก็ละหมาดเลยก็เพราะว่าเดี๋ยวไปแล้วมันไม่มีที่หาอะไรต่ออะไรมันลำบากไม่มีที่มีทางแล้วก็กว่าจะไปถึงเนี่ยคาดการณ์ว่ามันเช้าแน่ส่วนใหญ่แล้วก็จะไปซูโบกันที่ลำปางใช่ไหมเวลาขึ้นเหนือเนี่ยก็เลยละหมาดมักริบเสร็จแล้วก็ละหมาดอิชาเลยซอเลยแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มสตาร์ทยังไม่ได้เริ่มเดินทางนะก็คือทำเต็มเสร็จแล้วพี่น้องก็ขึ้นรถจะไปถึงป่านไหนอะไรยังไงซูโบลำปางพอดีไปละหมาดซูโบกับลำปางก็ไม่พลาดใช่ไหมเพราะถ้าขึ้นเหนือไปอีสานบางทีมันก็หาทางลำบากหน่อยแต่ถ้าลงใต้ก็เยอะหน่อยพอเลยเพชรบุรีไปเลยประจวบไปตอนนี้
เพียบ ตรงไหนก็ได้ เพราะว่ามันโดยเฉพาะในปั๊มมันก็บางที่ก็มีมุซอลลาให้ ครับมีที่ละหมาดนะ ตามร้านอาหารใหญ่ ๆ ก็จัดมุซอลลาเตรียมไว้ให้ เพราะว่า ครั เป็ บ นย่าน มุสลิม ของมุสลิม ครับก็ตอนนี้การเดินทางอะไรก็สะดวกง่ายได้ขึ้นนะครับ